เปรียบเทียบคอนโด EP นี้ทุกคนเรามาอยู่กันที่ย่านบางโพย่านที่หลายคนอาจจะคุ้นหูกันดีจากเพลงสาวบางโพแต่วันนี้ลบภาพลบเนื้อเพลงสาวบางโพไปก่อนเพราะว่าเราจะมาเปรียบเทียบ2โครงการที่เรียกได้ว่ามีจุดเด่นคล้ายกันขายวิวแม่น้ำเหมือนกันกับโครงการ Modis Collection บางโพและ Chapter One Flow บางโพนั่นเองรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้เลยแต่ว่าก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวด้วยนะก่อนอื่นทุกคนเป็นต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยเนื่องความที่2โครงการที่เรานำมาเปรียบเทียบกันเนี่ยข้อมูลค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นโครงการใหญ่ทั้งคู่เป็นต้องขออนุญาตมองจอเยอะนิดนึงแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มเปรียบเทียบกันเลยเริ่มจากในส่วนของทำเลก่อนทุกคนสำหรับ2โครงการนี้นะครับเป็นคอนโดที่อยู่ในย่านเดียวกันเลยก็คือย่านบางโพเนาะมีรถไฟฟ้าสายที่ใกล้โครงการที่สุดนะครับก็คือสายสีน้ำเงินสถานีบางโพเหมือนกันทั้ง2โครงการเลยแต่ว่าในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยในการใช้งานรถไฟฟ้าของทั้ง2โครงการจะมีความแตกต่างกันนะดูจากตัวที่ดินนะครับในแผนที่เนี่ยจะเห็นเลยว่า Modis เนี่ยชนะขาดเลยเนื่องจากว่าระยะเดินบนรถไฟฟ้าเนี่ยเพียงแค่ 40-50 เมตรเท่านั้นนะครับในขณะที่ตัว Chapter One Flow เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ650 เมตรทีเดียวแต่ว่าถ้าหากเป็นเรื่องของการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับความใกล้ทางด่วนเนี่ยจุดขึ้นลงทางด่วนเนี่ยเข้าออกเมืองสะดวกเนี่ยทางฝั่งของ Chapter One Flow เนี่ยจะชนะไปเพราะว่าเขาจะอยู่ห่างจากจุดขึ้นลงทางพิเศษศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกนะครับประมาณแค่650 เมตรเท่านั้นในขณะที่ Modis นะครับจะต้องขับรถมาขึ้นทางด่วนเป็นระยะทางกว่า 1.3 กิโลเมตรเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของแหล่งความอุดมสมบูรณ์นะครับทุกคนทั้ง2โครงการเนี่ยจะใช้แหล่งความอุดมสมบูรณ์เดียวกันนะครับคือบริเวณห้างเกตเวย์บางซื่อนะจากแผนที่เนี่ยแน่นอนว่า Modis นะครับจะอยู่ใกล้กว่าคือมันสามารถเดินได้เลยแหละแต่ว่าตัว Chapter One Flow บางโพเนี่ยความห่างเขาจะพอๆกับระยะที่เดินมารถไฟฟ้าเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเบนเองเนี่ยขออนุญาตเทใจไปทาง Modis มากกว่าในเรื่องของทำเลนะในแง่ของความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ความใกล้กับแหล่งจับจ่ายใช้สอยมากกว่ารู้สึกว่าเบนชอบทำเลของตัว Modis มากกว่าทีนี้ทุกคนเรื่องทำเลผ่านไปแล้วเดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยเรามาเปรียบเทียบเรื่องของคอนเซปต์และก็แฟกต์ชีทของทั้ง2โครงการกันดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวคอนเซปต์ก่อนทุกคนเว็บแรกเนี่ยที่เป็นเห็นนอกจากตัวโบรชัวร์แล้วก็จะมีพวกแอดต่างๆการประชาสัมพันธ์ของเขาเห็นผ่านตาตาม Facebook บ้างตาม YouTube บ้างนะครับหรือว่าผ่านข่าวของพี่ๆบล็อกเกอร์ท่านอื่นบ้างเนี่ยเป็นรู้สึกว่าคอนเซปต์ของทั้ง2โครงการเนี่ยเขามีความคล้ายกันมากคือเป็นคอนโดมิเนียมริมน้ำเนาะขายวิวแม่น้ำมีความหรูหราผ่อนคลายวิวโล่งชีวิตริมน้ำหรูๆชิคๆอะไรอย่างนี้ทาง Chapter One เนี่ยต้องบอกว่าคอนเซปต์ก็คือ Flow ตามชื่อเลย Chapter One Flow เนาะที่มาจากความเคลื่อนไหวของสายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและก็ตั้งใจนะครับที่จะออกแบบตัวโครงการเนี่ยให้เหมือนกับเป็นบ้านริมน้ำสไตล์โมเดิร์นไชนีสนะก็จะเห็นการตกแต่งตัวโครงการเนี่ยที่มีความเป็นไชนีสเป็นออเรนทัลตะวันออกนะอยู่ด้านในขณะที่ Modis นะครับเขาจะชูคอนเซปต์ความเป็นย่านบางโพนะครับด้วยวิว2โค้งแม่น้ำเลยต้องการให้ตัวโครงการเนี่ยมีความไทม์เลสแล้วก็ตัวฟาซาดโครงการนะครับอย่างที่เห็นเลยก็จะเน้นกระจกนะครับเน้นหน้าต่างทำให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถรับวิวได้จากหลากหลายด้านเลยนะครับซึ่งนี่คือคอนเซปต์ของทั้ง2โครงการสั้นๆนะครับทุกคนก็นั่นแหละการออกแบบจุดขายต่างๆก็มีความคล้ายกันจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยในเรื่องของทำเลเท่านั้นนะครับเพื่อเอางี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าเว็บ2โครงการนี้เนี่ยพร้อมกันและลองโหลดโบรชัวร์ทั้ง2โครงการมาเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเขาจะมีความคล้ายกันมากฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาความแตกต่างของทั้ง2โครงการให้มันเด่นชัดยิ่งขึ้นผ่านทางแฟกต์ชีทกันดีกว่าแน่นอนครับทุกคนว่าทั้ง2โครงการนี้เนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมไฮไรส์เนาะความสูง Chapter One Flow บางโพนะคะจะมีความสูง41ชั้นในขณะที่ Modis Collection บางโพนะครับจะมีความสูง26ชั้นก็เรียกได้ว่าต่างกันเกือบเท่านึงเลยนะครับตัวที่ดิน Chapter One Flow บางโพนะครับจะขนาดประมาณ3ไร่ครับส่วน Modis Collection บางโพเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1ไร่ครับจำนวนยูนิตนะครับทางฝั่ง Chapter One Flow บางโพเนี่ยจะอยู่ที่385ยูนิตนะครับส่วน Modis Collection เนี่ยจะอยู่ที่235ยูนิตนะครับส่วนที่จอดรถนะครับทุกคนจะเท่ากันที่ 56% ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าตัว Modis เนี่ยจะเป็นออโต้พาร์กิ้งทั้งหมดเลยนะทีนี้มาดูเรื่องของยูนิตพักอาศัยกันบ้างนะครับ Chapter One Flow บางโพเนี่ยจะมีทั้งหมด4 type นะครับตามนี้เลยก็จะแบ่งเป็นตัว City View แล้วก็ River View นะครับขนาดแล้วก็ type ห้องเนี่ยมี4แบบตามนี้ทุกประการเลย
เลยส่วนใน Modis Collection บางโพนะครับทุกคนเขาจะแบ่งเป็นห้องเนี่ย2รูปแบบเลยก็คือตัว Vertical Suite นะครับที่เป็นห้อง2ชั้นเนาะแล้วก็ห้องแบบตัวที่เป็นตัว Simplex ธรรมดาเนาะส่วน Type ห้องนะครับก็จะมีตามนี้เลยครับส่วนต่อไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแปลนตึกแต่ละชั้นกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะมาค่อยๆไล่ดูนะครับเทียบแปลนชั้นต่อชั้นของทั้ง2โครงการกันเลยขอเริ่มจากตัว Master Plan กันก่อนนะอันนี้เนี่ยเป็นวาง Master Plan มานะครับจะเห็นว่าแม่น้ำเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของทั้ง2โครงการเลยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นทิศเหนือนะตัว Master Plan ในชั้นกราวฟอร์นะครับทุกคนจะสังเกตเห็นเลยว่าขนาดที่ดินเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะตัว Chapter One Floor เนี่ยจะผืนใหญ่กว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับตัวอาคารเนี่ยเขาจะอยู่ค่อนไปทางฝั่งติดถนนมากกว่านะครับคือตัวอาคารจะใกล้กับทางเข้ามากกว่าแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นพื้นที่จอดรถนะครับอันนี้เนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมตัวอาคารจะต้องไปอยู่ติดกับถนนแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นที่จอดรถนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันส่วนทาง Modis เนี่ยก็เป็นแปลนที่ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยทุกคนก็คือเป็นชั้นของตัวต้อนรับแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางต่างๆของโครงการนะครับก็จะมีตัวล็อบบี้มีการตกแต่งก็จะเป็นไปตามภาพเรนเดอร์ที่เราแนบมาให้นี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนเดียวกันนะครับก็จะมีพวกเมลรูมมีโถงลิฟต์จำนวน2ตัวแล้วก็มีออโต้พาร์กิ้งทางเข้านะครับอยู่ถึง2จุดด้วยกันซึ่งทางฝั่ง Chapter One Floor บางโพนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีความคล้ายกันมากเลยก็จะเป็นตัวล็อบบี้ไปอะไรต่างๆจุดที่แตกต่างกันคือตรงนี้ครับทุกคนคือด้วยความที่ล็อบบี้ของตัว Chapter One Floor นะครับเขาเป็นตัว Double Volume เนาะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถเดินเชื่อมขึ้นชั้น3ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงพื้นที่สีเขียวที่ทุกคนเห็นในแปลนที่เป็นแนบมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไฮไลท์เลยทางโครงการนะครับเขาจะทำเป็นสวนเล่นระดับมาเนาะมีการตกแต่งด้วยต้นไม้หญ้าแล้วก็มีการไหลของน้ำนะครับโฟลว์ไปเหมือนกับชื่อโครงการเลยส่วนทางฝั่ง Modis ครับทุกคนถัดจากกราวฟอร์ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของออโต้พาร์กิ้งและก็จะไปเป็นตัวยูนิตพักอาศัยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ชั้น9เลยตรงนี้ข้อดีคือพอตัวยูนิตเนี่ยเขาถูกดันขึ้นไปในชั้นที่สูงหน่อยเนี่ยนะครับก็จะหลบระยะตึกรอบๆได้พอสมควรเลยนะครับในขณะที่ Chapter เนี่ยจะมียูนิตพักอาศัยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น4เป็นต้นไปเลยนะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูในเรื่องแปลนของยูนิตกันหน่อยนะครับส่วนนี้จะเน้นในเรื่องของทิศทางเป็นหลักนะเดี๋ยวขอเริ่มจากในฝั่งของ Chapter One Floor บางโพก่อนนะครับทุกคนทางฝั่งของ Chapter One Floor บางโพเนี่ยจะมีแปลนอาคารนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ชุดก็คือตั้งแต่ชั้นที่4ถึง27นะครับแล้วก็28ถึง38นะโดยแปลนเนี่ยเขาจะวางมาในตำแหน่งที่เหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่มีขนาดที่เหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยเท่านั้นนะการจัดวางของตัวอาคารเนี่ยจากที่ดูแปลนเนี่ยนะครับก็จะมีความเป็นหน้ากว้างขนานไปกับแม่น้ำเลยครับฉะนั้นเนี่ยตัวห้องที่จะหันรับวิวแม่น้ำคือห้องฝั่งซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับทุกคนที่เห็นเด่นๆเลยคือทุกห้องเนี่ยระเบียงจะยื่นออกมาจากตัวอาคารทั้งหมดนะครับฉะนั้นถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยที่รับวิวแม่น้ำเนี่ยคือเรียกได้ว่าอยู่แล้วฟินแน่นอนส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นวิวเมืองเลยมีวิวให้เลือกแค่2วิวเท่านั้นนะในขณะที่ฝั่งของ Modis Collection บางโพนะครับจะมีแปลนทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะคะฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแปลนปกติที่จำนวนจะเยอะที่สุดในโครงการนะครับส่วนฝั่งขวามือจะเป็นพวกท้ายพิเศษต่างๆนะครับที่จะมีแบบห้อง2ชั้นหรือว่า1ห้องนอนขนาดพิเศษอยู่นะครับการวางห้องของทางฝั่ง Modis เนี่ยด้วยความที่ตัวอาคารเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่ามากกว่านะครับเขาจึงวางตัวโถงลิฟต์เนี่ยเอาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ล้อมรอบด้วยตัวยูนิตเนาะโดยที่ก็จะมีทั้งห้องที่รับวิวแม่น้ำตรงๆเลยนะครับแล้วก็ห้องที่รับวิวแม่น้ำจากด้านข้างแตกต่างกันไปนะครับห้องที่เห็นวิวแม่น้ำเต็มๆเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยแต่ข้อดีก็คือว่ามีตัวเลือกเรื่องวิวเนี่ยเยอะกว่า Chapter 1 แน่นอนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูไฮไลท์ของทั้ง2โครงการกันซึ่งแน่นอนว่าถ้าคิวเนี่ยคือมงกุฎของใบหน้าส่วนกลางรูฟท็อปเนี่ยก็คือมงกุฎของคอนโดเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนว่าเรื่องของความสูงเรื่องของวิวต่างๆเนี่ย Chapter อาจจะชนะไปนะครับแต่ขอบอกเลยว่าความสวยความปังของส่วนกลางด้านในเนี่ย Modis ก็ไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ทั้ง2โครงการเนี่ยคือจัดเต็มส่วนกลางรูฟท็อปเนี่ยไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวด้วยครับขอเริ่มจากตัว Chapter One Floor บางโพกันก่อนนะครับทุกคนส่วนกลางรูฟท็อปส่วนแรกเนี่ยจะเริ่มที่ชั้น40เลยส่วนนี้นะครับจะเป็นตัวสระว่ายน้ำนะที่หันหน้าขนาบข้างไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยรับวิวกันแบบจุกๆเต็มๆไปเลยด้านข้างเนี่ยก็จะมีพวกพื้นที่นั่งเล็กๆน้อยๆนะครับพร้อมกับลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้ส่วนทางฝั่งของ Modis เนี่ยก็เรียกได้ว่าขนาดสระเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ากันเลยนะครับทุกคนแม้ว่าความกว้างของตึกเนี่ยจะไม่เท่าแต่เขาเลือกที่จะทำ
ตัวสระว่ายน้ำนะครับเป็นรูปตัว L หันไปทางทิศที่เห็นรัฐสภาด้วยนะครับคือเปิดรับวิวโค้งแม่น้ำเนี่ยเต็มเลยรวมถึงความหลากหลายนะครับยังมีมากกว่าด้วยนะครับเพราะว่าในชั้นเดียวกันนี้นอกจากสระว่ายน้ำแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวสกายฟิตเนสนะครับมีลาวน์ต่างๆที่หันไปรับตัวซิตี้วิวรวมถึงมีพื้นที่นั่งเล่นอื่นๆอีกเล็กน้อยด้วยนะครับชั้นสระว่ายน้ำเนี่ยส่วนตัวเบนชอบของทางฝั่งโมดิสมากกว่านะชั้นต่อไปทุกคนเราขอขยับขึ้นมาที่ชั้น41ของตัวโครงการ Chapter 1 Flow บางโพกันตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าส่วนกลางชั้นบนสุดของ Chapter 1 Flow บางโพเนี่ยจะไม่ได้กินเนื้อที่ทั้งหมดของตัวอาคารนะจะกินพื้นที่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับโดยทางโครงการเนี่ยก็จะทำเป็นตัวลาวน์เป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนต่างๆนะครับรวมถึงมีตัวฟิตเนสอยู่ในส่วนนี้ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่สูงที่สุดของตัวอาคารแล้วด้วยนะครับในขณะเดียวกันทางฝั่งของโมดิสนะครับจะเป็นชั้นที่26นะโดยเขาจะออกแบบครอบคลุมนะครับพื้นที่เต็มของตัวอาคารเลยแปลว่าสระว่ายน้ำชั้น25เมื่อสักครู่จะเป็นสระว่ายน้ำแบบอินดอร์ด้วยนะครับพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะครับทุกคนถ้าสังเกตดูเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับการพักผ่อนที่เห็นวิวได้รอบทิศทางเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลาวน์นะครับห้องเล่นเกมต่างๆห้องดูหนังห้องประชุมห้องจิบไวน์คือเรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นมาปาร์ตี้ขึ้นมานั่งทำงานนั่งชิลๆกันได้หลายส่วนเลยแต่ยังไม่หมดทุกคนเพราะว่าตัวโมดิสเนี่ยเขายังมีพื้นที่ส่วนกลางชั้นรูฟท็อปอีกชั้นหนึ่งครับโดยจะทำเป็นพื้นที่สีเขียวนะแล้วก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นเปิดโล่งนะครับไปขึ้นมานั่งเล่นพักผ่อนชมวิวกันได้ครับทีนี้ทุกคนในส่วนท้ายเนี่ยปกติแล้วตัวรีวิวเปรียบเทียบโครงการเนี่ยเบนจะพูดถึงเรื่องแปลนห้องใช่ไหมแต่ว่าเบนเราไปนั่งดูมาแล้วถ้าจะให้จับมาเทียบกันตรงๆเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าทั้ง2โครงการเนี่ยเขาไม่ได้มีห้องที่จะจับมาชนกันได้หลายๆมิติเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากจะให้แนะนำห้องจากแปลนของตึกเนี่ยสามารถทำได้อยู่เดี๋ยวเริ่มจากตัว Chapter 1 กันก่อนเลยการวางแปลนของโครงการนี้เนี่ยเป็นบอกเลยว่าใครที่อยากได้ห้อง one bedroom ที่วิวแม่น้ำแบบสวยๆระเบียงกว้างๆเนี่ยจะตอบโจทย์มากคือมากกว่าตัวโมดิสนะครับเพราะว่าตัว Chapter 1 เนี่ยจะหันตัวยูนิตที่เป็น one bed เนี่ยไปทางฝั่งแม่น้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยมีถึง5ยูนิตเลยนะครับที่จะเป็น one bedroom ที่หันไปทางฝั่งแม่น้ำเนาะแล้วก็ด้านข้างทั้ง2ข้างเนี่ยบนล่างจะขนานไปด้วยตัวห้องที่เป็นแบบ two bedroom นะแต่จุดที่เป็นข้อเสียเปรียบคือห้องอีกฝั่งเนี่ยจะเป็นตัว city view เลยคือโครงการนี้เนี่ยจะเลือกวิวได้แค่2วิวเท่านั้นคือวิวแม่น้ำถ้าเกิดไม่เป็นแม่น้ำตรงๆก็จะเป็นวิวเมืองเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ลองไปเลือกกันดูแต่เบนแนะนำนะถ้าเกิดจะอยู่โครงการนี้แล้วเนี่ยใครที่เลือกห้องทางฝั่งด้านหลังที่เป็น City View เนี่ยลองไปดูห้องที่เป็นตัว River View หน่อยแล้วกันนะครับว่าราคาเนี่ยตอนนี้เขาขยับไปเท่าไหร่แล้วเพราะว่าห้องฝั่งที่เป็น River View เนี่ยมันสวยจริงๆนะในขณะที่ทาง Modis นะครับทุกคนแม้ตัวตึกเนี่ยจะไม่ได้หันเข้าแม่น้ำจังๆนะแบบ Chapter 1 เมื่อสักครู่แต่ข้อได้เปรียบของเขาคือเขาจะมีมุมให้เลือกเยอะกว่านะครับถ้าวัดจากการรับวิวแม่น้ำจริงๆแล้วเนี่ยจะสามารถรับวิวได้ถึง3ทิศทางเลยทิศที่หันเข้าแม่น้ำตรงๆนะครับก็คือฝั่งซ้ายมือเนาะก็จะมีทั้งหมด4ห้องจะเป็น one bed นะครับแล้วก็จะประกบด้วย one bedroom plus บนล่างเนาะแล้วก็จะมีห้อง one bed อีกหลากหลายตำแหน่งเลยนะครับในฝั่งด้านบนและก็ด้านล่างที่จะรับวิวแม่น้ำแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นฝั่งด้านบนทางทิศเหนือเนี่ยก็จะรับวิวที่เป็นตัวรถไฟฟ้าสถานี MRT บางโพเนาะแล้วก็เป็นโค้งแม่น้ำทางฝั่งนั้นไปส่วนถ้าเกิดเป็นฝั่งทิศใต้เนี่ยก็จะเป็นวิวรัฐสภานะครับแล้วก็เป็นโค้งแม่น้ำทางฝั่งกรุงเทพนิดนึงเรียกได้ว่าสวยทั้ง2ฝั่งเลยก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกฝั่งไหนชอบฝั่งไหนก็ซื้อตามมันได้เลยครับเรียกได้ว่าความหลากหลายของทั้งฝั่งโมดิสเนี่ยมีให้เลือกมากกว่าถ้าเกิดเอาความสะใจเนี่ยความสะใจอยากได้วิวแม่น้ำจังๆเนี่ยทางฝั่งของ Chapter 1 จะชนะไปครับทีนี้ส่วนสุดท้ายทุกคนใครที่สนใจ2โครงการนี้นะและยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้เนี่ยตัว Chapter 1 Flow บางโพเขาสร้างเสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปชมตึกจริงโครงการจริงวิวจริงกันได้เลยส่วนตัวโมดิสเนี่ยเขากำลังก่อสร้างและก็คืบหน้าไปพอสมควรแล้วด้วยแต่ว่าตัวห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตัวเซลส์แกลเลอรี่นะยังยืนกับตัวเกตเวย์บางซื่อนะครับก็สามารถเข้าไปดูห้องตัวอย่างกันได้แล้วก็2โครงการนี้มันต้องบอกตามตรงว่าตัวไทม์ไลน์ของเขาไม่ได้เหมือนกันหมายความว่าตัวโครงการหนึ่งเนี่ยก่อสร้างเสร็จแล้วแต่ว่าอีกโครงการหนึ่งเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ฉะนั้นเนี่ยช่วงราคามันจะมีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับก็ลองคำนวณดีๆแต่ถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกมีความสับสนก็ทักอินบ็อกซ์มาหาพวกเราในเพจคอนโดนิวได้นะครับแล้วก็คลิปเปรียบเทียบโครงการวิวแม่น้ำ2โครงการบางโพวันนี้จะต้องขอลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิวออนไลน์เปรียบเทียบโครงการไหนกับโครงการไหนก็รอติดตามนะครับใครที่มีโครงการในใจอยากให้เราเปรียบเทียบก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ